เป็นไงครับต้องโดนเบ็ดใหม่แล้วมั้งนี่มาแล้วโอ้ยอยู่น่ะเขาไม่เล็กกันน่ะมาแล้วเฮ้ยเอาปลาอะไรมาปวดแขนเลยว่ะทางปลาเฮ้ยไอ้นี่ด้วยสวยอยู่บอเดี๋ยวจับโอ้โหของจริงครับ